ประดับประดาด้วยอะไร confectionery หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมีเคลือบสีฟ้าสีช็อกโกแลตอันนึง300 เยนนะคะเดี๋ยวจะลองซื้อชิมสักอันตอนนี้เรากำลังเดินผ่านถนนที่มีร้านค้าเก่าแก่ถนนนี้เรียกว่าถนนไทฉะคุเทนอันนี้มีร้านขนมมากมายที่น่าสนใจและน่าทานมีร้านอาหารด้วยเดี๋ยวยังไงเราต้องมาแวะสักร้านหนึ่งอันนี้จะนำไปสู่วัดไทฉะคุเทนมีร้านของเล่นร้านของขายของที่ระลึกอันนี้เหมือนตลาด100 ปีบ้านเราร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งคือร้านขายขนมเยอะแยะเลยมันจะมีพวกเรียกว่าอะไรนะขนมแป้งนี่เรียกว่าขนมเหมือนกับขนมแป้งนี่ขนมเซมเบะหรืออะไรนะอันนี้น่ากินเหมือนที่เราเคยกินใช่ดังโง่นี่เป็นลักษณะของแป้งผสมกับดูเหมือนชาเขียวแต่ว่าเป็นผสมกับจิงจูไฉนะคะเลยออกมาเป็นสีเขียวเข้มขนาดนี้ลองซื้อหน่อยดีไหมร้านนี้เป็นขนมแป้งทอดเหมือนข้าวเกรียบเป็นขนมแป้งทอดมีหลายรสมีผสมงาเป็นแบบเพลนผสมงาผสมน่าจะหลายอย่างอะนะอบกรอบนี่คนละลักษณะกันนะแต่ว่ามันจะมีหลายรสอยากลองทานไหมล่ะไม่อันนี้ไหมอ่ะอันไหนดีกว่ากันอันนี้น่าจะลองแล้วไปว่าไงอันไหนจะดีกว่ากันนะอันนี้มันได้รสเดียวอันนี้มันได้หลายรสนะทั้ง2 อย่างเลยทั้ง2 อย่าง一緒にใส่น้ำมัน930 เยน2 อย่างนะคะ930 เยนร้านนี้นะคะเขาก็ว่าดังนะคะร้านนี้ชื่อว่าโทระยะขายของหวานพวกดังโง่ซึ่งก็ทำมาจากแป้งผสมกับจิงจูไฉแล้วก็น่าจะมีไส้ต่างๆขนมนี้ปรากฏอยู่ในละครเรื่องนี้ด้วยนะคะสังเกตได้จากภาพของคุณโทระที่ปรากฏอยู่ในโปสเตอร์หน้าร้านนะคะ